ทั้งห้าตามตำราเราก่อนครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยครับเราจะต้องหาวัตถุดิบก็คือหมากนั่นต้นหมากที่โดนฟ้าผ่าตายครับยืนตายนะยอดไหม้แต่ลูกหมากไม่ไหม้ลูกหมากไม่เป็นไรแล้วก็ทลายของหมากเนี่ยต้องชี้ไปทางทิศเหนือก็คืออยู่ทางฝั่งเหนืออย่างถ้าเป็นต้นตั้งมาตรงๆเนี่ยครับต้องเป็นหันไปทางฝั่งเหนือครับฝั่งทิศเหนือเท่านั้นครับอันนี้หาโคตรยากเลยนะนั่นแหละแค่ฟังหายากมากฟังโอ้โหบางทีเจอฟ้าผ่าไปแล้วแต่เจอทลายที่ไม่มีหมากทางทิศเหนือก็ใช้ไม่ได้ยากแล้วใช่ไหมลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองวิธีการเก็บเนี่ยเวลาเราไปยืนอยู่ที่ต้นหมากครับสอยไม่ได้นะต้องขึ้นไปเก็บเราไปยืนอยู่ที่ต้นหมากเนี่ยครับมือเราเนี่ยจับที่ต้นหมากครับว่าคาถาบทหนึ่งน่ะต้องว่าคาถาบทหนึ่งนะครับแล้วก็ก่อนจะขึ้นเนี่ยต้องเอาหัวแม่ตีนจิกดินว่าฝากหัวใจไว้กับแม่ธรณีครับแล้วก็ถึงค่อยขึ้นไต่ขึ้นไปที่ต้นหมากครับขึ้นไปหาทลายครับพอเราไปถึงที่ทลายเสร็จปุ๊บเราต้องเอาปากกันเนี่ยว่าคาถาแล้วก็กัดลูกหมากนั่นแหละให้ขาดลูกเดียวว่าคาถาให้เสร็จแล้วก็หมากนี่ก็ไว้ในปากแล้วก็ว่าคาถาตลอดเวลาที่ขนาดเอาหมากลงมาจากต้นพอเท้าติดดินปุ๊บว่าคาถาบทแล้วถึงคายหมากอาจารย์นิดนึงได้หมากหนึ่งลูกนะอย่างทลายหนึ่ง20 ลูกก็ค่อยๆทำทีละลูกต้องทำทีละลูกนี่คือเหตุผลที่บูรพาจารย์สมัยโบราณสุดยอดถึงมีหมากไม่เยอะเพราะว่ากรรมวิธีในการเก็บยุ่งยากอาจารย์นอกเรื่องนิดนึงผมอยากจะทราบจริงเลยว่ากว่าอาจารย์จะรวบรวมหมากกว่าจะเจอหมากที่ฟ้าผ่าหันทางทิศเหนือเนี่ยใช้เวลากี่ปีอาจารย์กว่าจะได้ชุดเนี้ยดวงดีคือตอนนั้นเนี่ยได้หลวงนันก็คือคนที่เป็นพรานหลวงนันที่เราไปเข้าป่ากันครั้งที่แล้วที่เราเห็นนะพูดง่ายๆคือพรานคู่บุญอาจารย์นั่นแหละเป็นลูกพี่ลูกน้องกันพรานคู่บุญเลยคือแกเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆนะครับแต่กับเราเนี่ยแกเชื่อหมดหัวใจเพราะเจอกันมาทุกรูปแบบหลวงนันเนี่ยเป็นคนเก็บเพราะเราเป็นคนสอนคาถาทั้งหมดให้หลวงนันขึ้นไปเก็บหมากใช้เวลาสุดยอดนะอาจารย์หลวงนันใช้เวลาเก็บหมากเกือบ3 เดือนทั้งหมดเพราะว่าค่อยๆเก็บทีละลูกต้องเก็บทีละลูกไม่มีลักไก่เพราะหลวงนันรู้ว่าเอามาทำของมงคลแล้วก็หลวงนันก็ต้องเก็บตามนี้เลยอาจารย์ผมถามหน่อยอย่างต้นหมากที่อาจารย์เจอฟ้าผ่าเนี่ยมันได้กี่ลูกอาจารย์ต้นหนึ่งเนี่ยต้นหนึ่งได้เกือบ100นะแต่ว่าดวงดีคือหมากตรงเนี้ยเป็นหมากที่อยู่หน้าบ้านหลวงนันหลวงนันเนี่ยเขาปลูกหมากไว้เป็นแถวแล้วก็โดนฟ้าผ่าตายพรวดเดียวเลย20 กว่าต้นโอ้โหแล้วก็โชคดีตรงที่หมากทั้งหมดทุกต้นเนี่ยหันไปทางทิศเหนือหมดเลยอาจารย์ก็เลยได้วัตถุดิบครั้งเดียวทีเดียวเลยได้มา1,000 กว่าลูก1,000 กว่าลูก1,000 กว่าลูกยุคนู้นนะอาจารย์พูดว่า1,000 กว่าลูกอย่าแบ่งให้ผมน้อยนะผมไม่ยอมในงานเนี่ยสมัยนั้นสมัยนั้นสมัยนั้นได้มา1,000 กว่าลูกสมัยนั้นพอได้มา1,000 กว่าลูกเสร็จเนี่ยไม่ได้ใช้ได้ทุกลูกนะใช่เพราะวิธีการทำหมากทุยเนี่ยครับกรรมวิธีคือเก็บแบบนั้นแล้วนะครับเราจะต้องเอาหมากเนี่ยมานั่งปอกให้เหลือแต่เนื้อในนั่นแหละที่ผมนั่งปอกมือเปิดแล้วก็เวลาปอกจะเหลือแต่เนื้อในเนี่ยเราต้องดูลูกทรงของหมากไม่ให้ต้องเสนียนะถ้าหมากเนี่ยถ้าก้นมันเนี่ยครับก้นเนี่ยถ้าไม่หันชนไปที่ทลายนะก็ใช้ไม่ได้โอ้โหมันยุ่งยากขนาดเลยอาจารย์ใช่ต้องก้นของหมากเนี่ยต้องชนไปที่ก้านทลายถึงจะใช้ได้เพราะฉะนั้นเวลาปอกมาแล้วเนี่ยถ้าก้นมันไม่ได้ทรงตามตำราก็คือต้องทิ้งโหอาจารย์ผมพูดตรงๆอาจารย์กว่าจะหาหมากต้นโดนฟ้าผ่าได้ก็ยากนะหาทางทิศเหนืออีกยากกว่าหลวงนันจะขึ้นไปเก็บให้อีกทีละลูกแล้วกลับลงมาต้องใช้ไม่ได้อีกต้องใช้ไม่ได้ก็เสียอีกอาจารย์ง่ายๆเลยสรุปเลยเนี่ยอาจารย์มันวัตถุดิบที่ใช้ได้ประมาณกี่ลูกเนี่ยสมัยนั้นใช้ได้ประมาณ1,000 นิดได้มา1,000 กว่าลูกประมาณ1,100 ลูกโดยประมาณอันนี้คือใช้ได้เลยที่ใช้ได้ครับแต่ที่หลวงนั้นเก็บมาทั้งหมดตกเกือบ 2,000โอ้ยเกือบ 2,000 ลูกใช้เวลาเก็บ3 เดือนพูดง่ายๆก็หายไปเกือบครึ่งอาจารย์เกือบครึ่งที่ต้องทิ้งอาจารย์ใช่แล้วก็ยังไม่จบเท่านั้นนะครับมันจะต้องมีเลิกในการบรรจุไม่ทันทิ้งไปอีกก็เยอะโอ้โหอาจารย์สมมติว่าผมถามตรงๆแบบว่า
บรรจุไม่ทันเราเลิกหน้าบรรจุไม่ได้ ก็มันเลิกมันไม่มีแล้วอ่ะ เลิกไม่มีด้วยเหรออาจารย์ ใช่เลิกมันไม่มีก็ไม่ได้เลย อาจารย์แล้วผมถามนิดนึง เพราะมันต้องเสกพร้อมกัน อาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างทิ้งเนี่ยเราไปทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอต้องทิ้ง ไม่ เล ได้ ย ก็ตัวเนี่ยตอนนั้นก็หมาเนี่ยถูกเอามาบดทำมวลสารทำพระหมด อ๋อก็เลยบดทิ้งทำบนผ่า บดทำมวลสารทำพระหมด ไม่ได้มาทำหมากทุย เพราะหมักคุยนี้ไม่ได้เลยต้องทิ้งอย่างเดียว ทำไมนะนี่ต้องมานั่ง ขวานตูด ข้างในนะให้มันกวง ใช่ ลูกศิษย์ทั้งสำนักเข้ามานักคืนใครว่างก็เข้ามาช่วยกันทำหมาก โอ้นั้นเลิกงาน เป็น ปุ๊บ กิจกรรมประจำสำนักเลยยุคนั้นนะ เลิกงานปุ๊บรีบตีรถมาเลยโอ้ นั่นแห โห ละมาช่วยกันนั่งทำหมากทำเสร็จก็ทุกคนคิดว่าเดี๋ยวจะได้แล้วถูกต้อง สรุปเสกอีก2 ปี3 ปีนี่แหละ ถูกต้องครับ ถึงจะได้กันนะ ถูกต้อง แล้วก็ได้กันยุคโน้นก็ให้เช่าก็ไม่ถูกด้วยนะ ถูกต้องครับ แต่ทุกคนก็เช่าติดตัวกันหมดก็เลยเป็นเหตุว่าหมากเนี่ยถูกเช่าไปในยุคนู้นเป็นจำนวนมาก ครับ และที่สำคัญคือยุคนั้นพับป๋องไม่ได้นะมานั่งบ่นในเฟซว่าเมื่อไหร่จะเอาหมากมาออก เนี่ยพับป๋องอีกแล้วเห็นไหม ครับ แฟนพันธ์แท้ยันแขกถ้าพับป๋องเห็นก็สงสัยก็ตามอีก ครับผม ก็ตามเช่าอีก ครับผม คราวนี้พูดถึงเรื่องกรรมวิธีหมากก่อน หรือจะพูดเรื่องราคาก่อน เอาราคาเลยดีกว่าราคาเลยดีกว่า ก่อน เดี๋ยว ตั้ ส ง มาชิ มาก เลย ช้า อ่า อาจารย์ให้กี่ลูกดีกว่า อันนี้มันจับทันนะ มันจับทางถูกแล้วนะถ้าให้จำนวนถ้าไปบอกถูกก็ให้น้อยใช่ไหม ใช่ กี่ลูกดี อาจารย์บอกอาจารย์มีเป็นพันนะ อาจารย์ให้น้อยนี้มันไม่พอนะ 200 ลูก 200 ลูก ฮะ 200 ลูกไหววะ แม่ 200 ลูก 200 ใช่ไหมงั้นหนูตั้งราคามั่ง อ่า ก็ 2,000ละกัน 200ก็2,000ก็คือเนาะอาจารย์เนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นที่พี่กอบเช่าเนี่ย 2,000 นี่ได้ไม่ถึงครึ่งลูกมั้ง ราคาคือกัน ก็สรุป200 ลูก ค่ะ ลูกเท่าไหร่ 2,000 ได้ไหมครับอาจารย์ 2,000 บาท น้องปอกขอแล้ว ได้สรุปแล้วขาดทุนทุกอาทิตย์ แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเช่าไม่ได้นะครับ ลูกว่า 2,000 เนี่ยไม่ได้แน่นอน เพราะว่าผมเช่ามาเกิน แล้วก็ด้วยความที่ทำยากนะก็เลยเก็บลักที่ทายชุดนี้เป็นลักที่สั่งมาต่างหากแล้วก็พอกอะไรเรียบร้อยนะครับ ข้างในเนี่ยเป็นหมากที่เขียนผงตามตำราแล้วลบ ครับ แล้วก็เอากระดาษสารมาเขียนยัน นั่นแห แล้ ละ วก็อุด ครับ แล้วก็เอาผงนี่อุด ครับ แล้วก็อุดด้วยข้างอีกทีนะครับ ข้าง3 ฤดู ข้าง3 ซึ่ง ฤดู ปกติข้างเนี่ยมันจะเป็นแค่ฤดูเดียว มันจะสามารถฤดูเดียว ฤดูเดียว วิชาการทำข้าง3 ฤดูเนี่ยเป็นวิชาของสายหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง อ๋อเพชร มาจากหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกกับหลวงพ่อตัดวัดชัยนา ก็สายตรง ก็สายตรงหลวงพ่อทองสุข ครับ 2 ท่านเนี่ยสอนวิธีการทำข้าง3 ฤดูให้ ครับ คุณวิเศษของข้าง3 ฤดูคือจะมีกินไม่หมด มีกินไม่หมด แล้วก็จะมีบริวารมาก เราเห็นคุณตัวนี้ก็เลยเอาข้างตัวนี้มาอุดในหมากถวยพระเจ้าทั้ง5 ครับ แล้วก็เอาไปจ้างเขาถัก ที่เห็นเนี่ยไปจ้างเขาถักเสร็จ แล้วก็เอามาลงรัก แต่ไม่ได้ปิดทองนะลงรักอย่างเดียว ครับ เอามาลงรัก แล้วก็ที่จะเห็นมีบาร์โค้ด มีบาร์โค้ด มีโค้ดด้วยเนี่ยให้ชัดซูม ครับ เห็นไหมตอกโค้ดตอกเลข ครับ กันปลอม การปลอม แล้วก็จำนวนแน่นอน ครับ เป็นไงโปรดิวเซอร์เรา โอเคเห็นชัดหมากเราจะมีโค้ด ครับ ใครที่ได้ไปอย่าทำโค้ดหายนะ เพราะ ถ้า อะไร โค้ด อาจารย์ หายก็เอาไปเลี่ยมเก็บไว้ โค้ดที่สำคัญตรงไหนอาจารย์ โค้ดสำคัญยังไง วันหน้ามันอยู่นี่คนดูแท้ปลอมได้ อ๋อ มัน แล้ว คือ ก็รู้ว่าเป็นหมากรุ่นนี้ แล้วปัจจุบันหมากรุ่นนี้เล่นกันในท้องสนามลูกเป็นหมื่น พระเจ้าข้าพ ที่ ระองค์ 2,000 เอง ครับผม ปัจจุบันเนี่ยหมากเนี่ยเล่นกันในสนามลูกละ14,000 15,000นะ เพราะที่สำคัญคืออย่างที่บอกต้นรายการว่า มันไม่พูดถึงราคาเลยบอก14,000 15,000ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าตั้งแต่อาจารย์หลวงปู่เอี่ยมออก ค่ะ พระจะรู้ว่า หลวงพ่อเอี่ยมแท้เปล่าก็ไม่รู้ ใช่ เจ้าคุณผลแท้เปล่า เจ้า ก็ คุณ ไม่รู้นะ แล้วก็ไม่มี แต่เนี่ย ใครเก่ แท้ งก็มีของอาจารย์แขก ไม่ เนี่ย ไม่เคยมีใครทำหมาก เพราะหมากตามตำราทำยาก ครับ แล้วก็หมากคุณวิเศษของหมากเนี่ยใครพกไว้ติดตัวเนี่ย เรื่องเงินทองโชคลาภ ครับ เรื่องทรัพย์สินเงินทองเนี่ยจะเพิ่มพูนตลอดเวลา ครับ กันคุณผีคุณใสคุณคนมนต์ด ครับ ำแล้วก็ยังเป็นเรื่องเมตตามหานิยม คือเป็นทุกเรื่องคงกระพันแคล้วคลาด ครับผม มหาอุดทุกอย่าง ครับ เป็นอะไรที่ทุกอย่าง วิธีใช้อาจารย์ มีใบฝอยให้ พกยังไง พก พ
พกยังไงก็ได้จะแฝงคอก็ได้จะพกติดเอวก็ได้ ไม่มีปัญหาเลย ใส่พวงกุญแจก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ข้อดีไปเรียกพลาสติกไว้ก่อนนะเดี๋ยวบาร์โค้ดมันหายแล้วก็โค้ดเนี่ยเป็นเนื้อชินวัชรธาตุด้วยนั่นแหละที่จะถามอาจารย์โค้ดที่ทำเอาเนื้อชินวัชรธาตุมารีดเป็นแผ่นแล้วก็ตอกเลขต่อโค้ดมาผูกไว้ที่หมากก็คือให้คุณวิเศษได้ทุกอย่างเลยครบเครื่องก็ถึงบอกอาจารย์ว่าใจถึงขนาดนั้นแค่บาร์โค้ดยังใช้เนื้อชินวัชรธาตุเป็นชินวัชรธาตุเอามาตอกเพื่อว่าให้มีส่วนผสมของชินวัชรธาตุที่เป็นเหล็กไหลดินคนอื่นก็ใช้ตะกั่วทำก็ได้มั้งอาจารย์ก็เราทำแล้วต้องเอาให้ดีไงนี่คือเหตุผลที่เก็บเงียบมาตั้งแต่ยุคโน้นไม่เคยหลายรายการนะมาขอให้ออกแต่เราก็ไม่ได้เอามาออกเพราะเราเสียดายแต่ด้วยที่มูลเหตุตอนเนี้ยหลายคนถามหาเพราะคนเริ่มไปดู YouTube ย้อนหลังเริ่มไปดูประวัติย้อนหลังหลายคนเห็นหมากทุยแล้วก็ลูกศิษย์เก่าๆก็เรียกร้องให้เอาหมากทุยออกมาครับอาจารย์ให้คนเอาไปบูชาครับหมากทุยเนี่ยถ้าเราพกติดตัวเนี่ยแนะนำว่าให้ไปไว้ในรถใครมีรถให้ไปไว้ในรถเพราะว่ามันจะกันได้หลายอย่างทิ้งไว้ในรถเลยอาจารย์ไว้ในรถเลยในรถควรมีไม่ว่าจะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ควรมีไว้เลยเอาไปผูกคอรถเอาไว้ผูกคอรถมันจะเป็นอะไรที่กันได้ทุกเรื่องครับแล้วก็เอาไปใช้ถ้าใครที่มีลูกหนี้แล้วมันไม่จ่ายตังค์นะนั่นแหละเยอะเลยให้เอาหมากทุยเนี่ยไปทับชื่อไว้เขียนชื่อแล้วหมากทับไว้เลยเขียนชื่อแล้วหมากทับไว้เอาใบสัญญาก็ได้ครับวางใส่พานแล้วก็เอาหมากไว้ข้างบนทับไว้เลยครับมันก็จะกันให้เขาไม่เบี้ยวแล้วก็เร่งให้เขามาจ่ายหนี้ได้อาจารย์จะเพิ่งข้อดีอาจารย์จะเพิ่งพูดเยอะถ้าอาจารย์พูดเยอะนี่อาจารย์ต้องเพิ่มจำนวนให้ผมนะสมาชิกท่านหนึ่งก็เช่าเกินลูกแน่เลยถ้าท่านน่ะเพราะว่าอาจารย์บอกลูกทิ้งไว้ในรถใช่ค่ะเดี๋ยวต้องมีติดตัวเองเดี๋ยวต้องทับชื่อเองโอ้โหผมว่าลูกศิษย์เราลูกศิษย์อาจารย์นี่เยอะด้วยนะคือกระเป๋าหนักนะเราจะบอกรายละเอียดวิธีการใช้ที่มีประสบการณ์มาให้แล้วอาจารย์ยกตัวอย่างต่อครับอย่างถ้าเรามีห้องเช่าบ้านเช่าครับแล้วไม่มีคนอยู่ก็คือไม่มีคนไปเช่าเนี่ยครับให้เราเอาหมากทุยเนี่ยมาอาราธนาทานน้ำมนต์ครับแล้วก็พรมให้รอบความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นในที่นั้นอาจารย์ผมถามนิดนึงมีสมาชิกถามว่าสูตรอย่างขายที่ขายยากเนี่ยต้องเสียหมากไปเลยนะอันนี้ต้องเสียหมากก็คือต้องเอาหมากฝังลงไปต้องเอาหมากต้องขุดหลุมเลยแล้วก็เอาหมากทุยเนี่ยฝังลงไปอันนี้ยอมเสียหมากหรือว่าถ้าเป็นบ้านเนี่ยขุดหลุมแล้วก็เอาหมากเนี่ยฝังลงไปอันนี้ยอมเสียหมากแล้วก็ถอนขึ้นมาไม่ได้นะถ้าถอนขึ้นมาเราจะต้องธรณีสารฝังง่ายแต่ถอนขึ้นมายากเพราะฉะนั้นต้องยอมเสียหมากเลยต้องยอมเสียลูกนี้เลยต้องยอมเสียลูกนี้เลยฝังลงไปถ้าเราเป็นเอเย่นขายของต่างๆเป็นเอเย่นสมมติเราเป็นเอเย่นขายข้าวสารเราเป็นเอเย่นขายเหล็กเนี่ยครับทางที่ดีคือควรเอาหมากเนี่ยฝังลงไปในพื้นเลยฝังเลยอาจารย์ฝังลงไปในพื้นแล้วของทั้งหมดเนี่ยทับต้องให้หมากที่อยู่ในดินนะฝังไหนฝังโกดังนะมีโกดังฝังโกดังใช่ฝังลงไปในโกดังแล้วก็เอาหมากเอาของเนี่ยทับอยู่บนหมากที่ฝังลงไปแล้วมันก็จะทำให้ของสิ่งนั้นน่ะขายได้อยู่ตลอดเวลาครับส่วนคนที่เป็นเซลล์เนี่ยถ้าพกติดตัวไปเจรจาเนี่ยให้เป็นไปได้เนี่ยให้เอาหมากเนี่ยอมใส่ปากแล้วก็คายออกมาไม่ใช่อมคาปากนะอมใส่ปากแล้วก็คายออกมาเกี่ยวกับเรื่องเจรจาจะทำอะไรไม่ผิดพลาดเพราะว่าผงที่ลงไปในลูกหมากเนี่ยเป็นผงที่เกี่ยวกับเรื่องสาลิกาขาวสาลิกาดำครับผมในการเจรจาต่างๆครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหมากทุยเนี่ยคุณวิเศษเยอะครับสร้างยากหายากและปัจจุบันนี้ถ้าให้ไปนั่งทำอีกทำไม่ได้แล้วครับผมก็คือรุ่นเนี้ยรุ่นเดียวรุ่นแรกรุ่นสุดท้ายไม่มีรุ่นสองเพราะหลวงนายแกก็แก่แล้วถ้าขืนไปนั่งปีนแบบเดิมไม่มีทางทำได้แล้วเราจะไปหาต้นหมากต้นนี้ก็หายากอีกอย่างที่อาจารย์บอกต้นหมากหาไม่ได้คนปีนก็หาไม่ได้นะให้มานั่งทำอีกก็ไม่เอาเพราะปัจจุบันนี้ไม่มีเวลาไปนั่งเขียนผงลบผงไว้นั้นแล้วเพราะฉะนั้นหมากรุ่นเนี้ยใครที่จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็เก็บเข้าไปครับใครที่จะไปใช้เกี่ยวกับเรื่องขายส่วนใหญ่คนชอบมาถามเรื่องขายที่ดินนั่นแหละนั่นแหละก็เนี่ยมีวิธีการที่เชื่อได้ก็เอาหมากไปฝังเพราะในใบฝอยจะมีคาถาให้แล้วก็พร้อมกับวิธีการใช้เวลาขายที่ดินอาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างหมากของปู่เอี่ยมเนี่ยพุทธคุณหลักๆคือคงกระพันเลยเป็นคงกระพันแคล้วคลาดแล้วก็การคุณใสใช่แต่ของอาจารย์เนี่ยมันมีเมตตามีอะไรเข้ามาด้วยคือวิชาของสายเขาอ้อเนี่ยเอาไว้บังคับพูดบังคับเทวดาโอ้โหวิชาของสายวัดบางแสนเนี่ยเขาก็เป็นคงกระพันแคล้วคลาด
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเพิ่มขึ้นมา พูดง่ายๆคือใครชอบของอาจารย์แขกอะได้ข้อดีตรงที่อาจารย์เอาวิชาอะไร เอาทุก ตำรา วิชามาอัดรวมกัน คือถ้า และอยากจะบอก ครั ว่าพ่อได้เขียวเสก5พรรษา นี่พ่อต้องเขียวเสกให้ด้วย 5พรรษา โอ้โห อาจารย์ทองวัดสะเพาเชยเสก1พรรษา โอ้โห เกจิในยุคนู้นที่เสกมาไข่ปัจจุบันไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เหลือพ่อได้เขียวรูปเดียว อื้อหือ แล้วก็พ่อได้เขียวเสกถึง5พรรษา สมัยนั้นเนี่ยพ่อได้เขียวผูกไว้ในรับประคตลูกหนึ่งด้วย อ๋อพ่อต้องเขียวผูกเองด้วย แล้วก็มีคือแกพกติดตัวอยู่ แล้วก็มีคนขอกระทั่งรับประคตแกก็ให้ไปเลย พ่อเขียวใจดี ใจดีอยู่แล้วใคร ใจ ขอ ดี แกให้ทุกวันนี้แกก็ไม่มี แล้วก็เราก็ไม่ไปให้ เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวก็มีคนขอ ครับ แล้วก็ตัวพ่อได้เขียวนี่ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว ครับ เรื่องพวกนี้นี่ไม่มีผล ครับ หมากทุยแล้วเนี่ยใช้ในการเสริมดวงหนุนดวงได้ เสริมดวง ถ้าพ ได้ กติดตัวเดี๋ยวเทวดาจะดูแลรักษา อืม เพราะฉะนั้นดวงไม่ตก ครับ แน่นอนดวงไม่ตก ครับ เรื่องโชคลาภคงกระพันแคล้วคลาดการคุณใสยเสริมดวง ที่สำคัญคือสามารถบังคับพูดผีปีศาจเทวดาได้ บังคับได้ด้วย โอ้โหใครที่บ้านเจาะพื้นได้ให้เอาหมากเนี่ยไปฝังไว้ที่กลางบ้าน อันเนี้ยจะถามอาจารย์ สมาชิกเราอ่ะพลาดผ่านเยอะ ไอ้ตัวเนี้ยเมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกขุดๆเนี่ยใช้แทนได้ไหม มันก็ไปถึงกับแทนได้ แต่ว่ามันใช้ได้ ใช้ได้แต่ไม่ถึงกับแทนได้ใช่ไหมอาจารย์ เพราะว่าผานไถมันพลิกแผ่นดินแต่อันนี่คือมันบังคับของในบ้าน อ๋อ บังคับของที่อยู่ใต้ดินบนดิน ครับ มันใช้แทนได้ แต่ว่ามันไม่ถึงกับพุทธคุณไม่เหมือนกับผานไถ ครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีหลายคนที่พลาดผานไถไปก็ให้เอาหมากทุยเนี่ยไปใช้ได้ ครับ เอาไปใช้ได้ อืมครับผม นั่นแหละ แล้วอาจารย์อยากจะถามอาจารย์ว่าอย่างไอ้ข้างสามฤดูของอาจารย์ผมอยากรู้อะสามฤดูมันเป็นมันยัง คือ ไงอาจาร ข้าง ย์ สามข้างเนี่ยปกติมันจะทำรังแค่ช่วงฤดูร้อน ครับ เพื่อฤดูฝนกับฤดูหนาวมันจะไม่ทำรัง ข้างมันเป็นสิ่งมีชีวิตเหรออาจารย์ เป็นตัวเล็กๆ เป็น อ๋อ เป็นคล้ายๆเป็นแมลงตัวเล็ก อ๋อมันเป็นแมลงเหรออาจา ข้าง รย์ เนี่ยเขาเชื่อว่ามันมีเทวดารักษา อืม มันมีเทวดารักษาแล้วปกติเนี่ยข้างมันจะเกาะอยู่ที่ต้นจามจุลี ครับ แต่อันนี้มันเป็นข้างพุทรา3ฤดู ซึ่งข้างพุทราเนี่ยมันถ้าตัวข้างไปอยู่กับต้นพุทรา ครับ มันจะทำให้มีฤทธิ์ มี แล้วก็ ฤทธิ์ ส่วนใหญ่ต้นพุทราต้นนั้นจะมีเทวดารักษา อืม และข้างเนี่ยมันก็รับอิทธิพลมา ครับ ส่วนข้างทั้ง3ฤดูเนี่ยเขาเชื่อว่าเรื่องเมตตาโชคลาภจะกินไม่อด ครับ แล้วก็สามารถบังคับพูดผีปีศาจได้ ข้าง3ฤดูนี่ผีกลัวนะ อ๋อผีกลัวอาจารย์ ผีกลัวหลวงพ่อยิดเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย ครับ เคยเอาข้าง3ฤดูมาทำเหรียญพิชิตชัย อ่า ท่านตั้งชื่อเหรียญว่าพิชิตชัยเหรียญแห่งชัยชนะ ใครที่พกข้าง3ฤดูไว้เนี่ยทำอะไรไม่แพ้คนอื่น ไอเหรียญนี่แล้วข้างหลังฝั่งพ่อข้างเข้าไปอย่างงี้ พ่อ ใช่ไหมอาจารย์ ข้างสามฤดู อ๋อ เหรียญพิชิตชัยของหลวงพ่อยิดเนี่ยท่านตั้งชื่อว่าพิชิตชัยนะครับ เพราะว่าเอาไปทำการแข่งขันต่อสู้เนี่ยไม่แพ้ นี่คือเหตุผลที่ว่าถ้าคนที่เป็นเซลล์เนี่ยพกติดตัวไว้ก็เวลาเราไปเสนอของต่างๆ ก็จะได้สมหวัง แต่ตัวนี้ก็มีข้างเหมือนกัน ก็ใช้ได้เห ด้ มื วย อนกั ข้าง3ฤดู โอ้โหก็ครอบคลุมทุกอย่างอา คร จา อ ร บ ย์ คลุมทุกอย่าง หมากทุยนี่เป็นอะไรที่สร้างยาก ครับ ตาตำราเนี่ยทำยากมาก แล้วก็ชั่วชีวิตเราเนี่ยทำมาครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลย ไม่ แล้ว ทำ ก็ไม่ เลย เคยคิดจะทำมันด้วย ครับ เพราะว่าสร้างยากด้วยมูลเหตุที่สร้างยาก แล้วก็ประสบการณ์ของหมากทุยพระเจ้าทั้ง5เนี่ยเป็นที่เรื่องลือ ครับ หมากทุยพระเจ้าทั้ง5เนี่ยถือเป็นวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้อาจารย์แขกเลย อาจารย์อย่างหมากรุ่นเนี้ยเรียกผากทุยพระเจ้าทั้งห้าทำไมถึงพระเจ้าทั้งห้านี่คืออะไรอาจารย์ ข้างในเนี่ยมียันพระเจ้า5พระองค์ อ๋อที่อาจารย์บอกใส่กระดาษสานี่ใช่ไหมครับ ใช่ แล้วก็เป็นยันที่ว่าด้วยเรื่องมนุษย์แพ้ เทวดาแพ้มนุษย์แพ้ โอ้โหเทวดา ก็ แพ้ คือชนะทั้งหมดพิชิตชัย อ๋อ ชนะทั้งเทวดา ชนะทั้งมนุษย์ แล้วก็ชนะทั้งมนุษย์ คือชนะผู้ผีปีศาจชนะเทวดาแล้วก็ชนะคน แล้วผมถามอาจารย์อย่างไอกระดาษสาที่อาจารย์เนี่ยอาจารย์ทุกแผ่นเลยอาจารย์ เรา เอง เขียนเองทุกแผ่น โอ้โหสุดยอดเลยอาจารย์ ก็ถึงบอกว่ายุคนู้นนี่ไม่ได้โอ้โหสุดยอดก็นั่งเห็นก็เลยเช่าไปยุคนู้นนะ ก็ใช่ไง ใครที่เป็นลูกศิษย์เก่าๆเนี่ยจะรู้ว่าหมากทุยของเราเนี่ย ครับ ทำยาก ทำยาก แล้วหลายคนที่มาช่วยกันนั่งทำก็พยายามอยากจะได้ ถูกต้อง ไว้ในครอบครอง ถู แต่ กต้ ก็ อง น้อยคนที่จะได้ไป น้อยคนครับ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีนะครับ เป็นวัตถุมงคลไฮไลท์ ไฮไลท์ ไฮไลท์เกือบจะที่สุดของทุกอาทิตย์ที่ทำมาเลยนะ พูดง่าย ที่ ๆ ออกมา ผมพูดตรงๆเลย ไอหมากทุยเนี่ยผมขอให้อาจารย์ออกหลายครั้งแล้ว แล้วก็ปัดมาตลอด
ปัดมาตลอดก็คือตั้งแต่พระป๋องถามมาในไลน์กลุ่มเมื่อสัก2 เดือนที่แล้วได้นะครับ ได้ แล้วก็บอกปฏิเสธมาตลอดว่ายังไม่ออกก่อนยังไม่ออกก่อน ใช่ เพราะว่าแต่เหตุที่จะออกตอนเนี้ยเพราะว่าเมื่อวานวันเสาร์ ครับ มันเป็นของไฮไลท์ก็คือเบ็ด เบ็ด พญาพันวังเป็น ใช่ ของเก่ากับมีเทศสัตตา ครับ พอมาเป็นวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยคนมันตามดูเยอะมาก วางชิ้นเนี่ยเยอะเลย เยอะมากแล้วก็วัตถุมงคลเนี่ยมันจะต้องเป็นทีเด็ด อันนี้ ทุกเสาร์ จ ทุ ริ ก งๆ อาทิตย์แล้วก็อันนี้ก็เป็นทีเด็ดที่ไม่หนีกับเป็ดพญาพันวัง อันนี้ เพราะฉะนั้นนี่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ครับ หมดจากวันนี้ไป ครับ ไม่มีให้เช่าทุกไม่ว่าที่ไหนนะ อาจารย์บอกเลย ไม่มีให้เช่า ไม่ให้ ว่าที่ไหน เช่าเลย ไม่มีให้เช่า หมดจาก200 ลูกนี่คือไม่ให้แล้วเหรออาจารย์ ไม่มีให้เช่าเลย โอ้ ก็คือไม่ให้เช่าอ่ะ โอ้โห ยังไงก็ไม่ให้เช่า เพราะว่าทำไม่ได้แล้ว ยังไงเราต้องสงวนไว้ให้ลูกศิษย์ที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆให้ลูกศิษย์ที่เข้ามาใหม่ได้ไป อื้อหือ เป็นอะไรที่ เอา ไม่ควรพลาด แล้วสมาชิกเขาบอกว่าเป็นลูกศิษย์ใหม่อาจารย์เหมือนกันนะ ก็ตามไปรอโอกาสและจังหวะที่จะมาให้เช่า อ๋อรอไป รอไป จะได้เมื่อไหร่กูไม่รู้ แต่อันนั้นตั้งแต่ปี53เพื่อจะให้เช่าอีกทีตอนเนี้ย ใช่ถูกต้อง 5 ปีก็ 5 ปี ใครอยากจะได้ก็รอกันไป ถ้าพลาดจากนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อย่าไปพลาด